ไข่นกกระจอกเทศครับผมปูนบัตเตอร์ไปเนี่ยดูดิเยอะไข่เยอะมาก โอ้กระทะเฮ้ยก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอสด้วยการกดใส่สครับกด Subscribe ถูกแล้ว และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ แต่ว่าพอสขอละวายก็ได้ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับพันสล็อตทอสลันครับผมโอ้โหมีแห่ให้ด้วยเห็นจากที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ผมไม่ได้ไปเตะบอลแน่นอนนะครับแต่วันนี้ผมจะมาทำเฮ้ยเสียงดังไหมเพื่อนคือวันนี้ผมจะมาทำอาหารเพื่อตอบแทนทีมงานนะครับผมก็นั่งคุยกันอยู่ว่าจะทำอะไรให้ทีมงานกินดูเขาก็เตรียมไข่มาให้ว่าจะทำไข่เจียวอะไรหรือเปล่าแต่ผมว่าไอ้ไข่แบบนี้มันธรรมดาไปเพราะว่าไข่ลูกเท่านี้คือมันไม่เท่ากับผมแล้วมันเล็กไปไม่เชื่อดูเลยฮะเดี๋ยวผมควักให้ดูไม่ใช่คือวันนี้จะมาทำไข่เจียวแต่ไม่ใช่ไข่ธรรมดานี่เลยฮะไข่พอดครับผมไม่ใช่ไข่นกกระจอกเทศครับผมเดี๋ยวมาแกะกันก่อนพอดีเตรียมมา2ฟองนะฮะจะมาทำ2เมนูแรกนี่จะเป็นไข่ต้มนะฮะอีกฟองหนึ่งจะเอามาเจียวให้ทุกคนกินกันนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูทำไมมันแกะง่ายจังเอามันแกะมาแล้วอย่าไปรู้มากดิแกะมาแล้วไงแกะมาแล้วเพื่อเอาไปต้มเอาละฮะอันนี้ก็จะเป็นหมอยนกกระจอกเทศโอ้โหไอ้เอ้ยอยากเป็นนกกระจอกเทศป่ะหนักไอ้เนี่ยน่าจะมีโลกว่านะฮะเวลาเราจับไข่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆเบาๆนะฮะอย่าดูดแรงนะฮะเอาฝากไว้ถึงเพื่อนๆด้วยนะฮะนกกระจอกเทศจะจุกใช่ให้ดูก่อนนี่ไข่นกกระจอกเทศนะฮะเทียบกับไข่ไก่เห็นไหมโอ้โหถือว่าไซส์ต่างกันเยอะมากก็น้ำหนักไข่นกกระจอกเทศนะครับก็จะประมาณ 1-2 กิโลนะครับประมาณ 2,000 แคลอรี่นะครับผมก็วิตามินเยอะมากแล้วก็คอเลสเตอรอลน้อยกว่าไข่ไก่ด้วยเพราะฉะนั้นกินแล้วก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับผมแต่ราคาก็ต่างกันเยอะอยู่ก็นี่1ฟองเท่ากับไข่ไก่24ฟองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำไข่เจียวนะครับผมตอกไงวะเนี่ยไม่โคตรแข็งเลยไปดูช่องแล้วเจ็บเลยเนี่ยแล้วค่อยๆปูนบัตเตอร์ไปเนี่ยดูดิโอ้โหอาจจะเลอะเทอะหน่อยนะฮะเท็กเจอร์ดีนะครับผมในการสัมผัสเยอะไข่เยอะมากครับผมก็หลังจากที่กระเทาะไข่ออกมาเรียบร้อยแล้วข้างในมันก็คือไข่อะมันก็มีไข่ขาวไข่แดงแต่มันไม่ใช่ไข่ธรรมดานะอย่างเงี้ยมันแบบไข่เดี๋ยวเทออกมาให้ดูดีกว่าผมจะพยายามเทไม่ให้ไข่แตกนะฮะโอ้ยแตกเอ้ยผมจะพยายามเทไม่ให้ไข่แตกนะฮะเดี๋ยวเราตีก่อนทำไมไม่ห้ามเลยตีไข่ก็ตะเกียบมาตีอะไรอย่างงี้โอ้มันก็ไข่ว่ะแต่ดูแบบว่าผมว่ามันมีความหนืดเหนียวมากกว่านะกูตีเมื่อไหร่กูจะเสร็จเนี่ยฮะ 2 hours later เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปทำ2แบบนะครับแบบปรุงรสกับแบบไม่ปรุงรสเดี๋ยวเราจะมาแบ่งกันก่อนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฟองเดียวก็ประมาณเนี่ย400-500ใช่ไหมประมาณ400 บาทเท่ากับว่าไข่100 ฟองเพราะฉะนั้นใครจะไปแก้บนก็สบายเลยไข่ต้ม100 ฟองหลวงพ่อโสธรไม่ต้องซื้อไข่นี่ฟองเดียวท่านบอกเฮ้ยไอ้หนูนี่มันฉลาดเหมือนกันเว้ยเดี๋ยวเราปรุงก่อนปรุงตามใจผมแล้วกันผมจากการคำนวณสูตรไพอาร์ยกกำลัง2เนี่ยผมเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กไปลองดูพริกไทยนิดนึงกูว่าเทไม่ออกอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ไงผมก็จะทำเก๊ๆกังๆไม่รู้จักไงแต่ถ้าเป็นแบรนด์ที่ผมรู้จักผมก็จะเทง่ายใช่แล้วเป็นลูกค้าเขาจะบีบมาแล้วเขาจะบีบมาแล้วว่าเวลาจะเทพริกไทยเทยังไงเราใส่พริกไทยตั้งแต่ตอนนี้ใส่ไปเลยมันเป็นสูตรของทางร้านนะผมคุณไม่ทำอาหารคุณไม่รู้หรอกเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันร้านอะไรร้านสลานบายสลันครับผมใช่แต่ว่าถ้าจะมาทางร้านก็ต้องบอกล่วงหน้านะครับเพราะพ่อครัวไม่ค่อยทำอาหารเท่าไหร่ส่วนใหญ่เน้นเครื่องดื่ม
อันนี้เป็นกระทะที่เราใช้ประจำอันนี้เป็นกระทะจากบ้านผม จากคุณย่าต้องทำอาหารมานี่30 กว่าปีแล้ว ญาติที่ให้ไปนวด EB ให้แล้ว ใช่ EP ใช่ทุยก็ใช้กระทะเก่าไม่เป็นไร เพราะว่ามันโดนความร้อน แต่จริงๆเราล้างมาแล้ว อันนี้มันก็เป็นแค่สปอนเซอร์ได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะอุปกรณ์ทำอาหารนะครับผมเพราะว่าช่องเราทำทุกอย่างที่สปอนเซอร์เข้าครับผมเดี๋ยวเราใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าไข่ฟองใหญ่เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาโชว์ทอดไข่ให้ดูนะฮะเฮ้ยคุณเคยดูคลิปไหมนี่ไหมที่คุณลุงเขาขายไก่ทอดอ่ะที่เขาใช้มือลงไปทอดอ่ะ เชียงใหม่ที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่เคยดูไหม เคยดูครับผม ผมก็เคยดู ไม่โชว์ทอดไข่ ไม่มีผมถามไม่เฉยว่าเคยหรือเปล่าแค่นั้นเองคนบ้าเลยเอามือจุ่มลงไปน้ำมันกระเด็นกูก็ร้อนแล้วอ่ะเดี๋ยวมา โอ้กระทะ ไม่เป็นไรฮะมันเป็นการฝึกครับผมประเด็นไม่เท่าไหร่หรอกดีนะขากูหลบทัน หรือเปล่าเฮ้ย ไข่ไม่เยอะผมจะดูแบบอย่างนี้นะฮะไข่ อันนี้เป็นแบบไหน นะถ้าทอดแบบเมื่อกี้เป็นแบบน้ำมันไม่ร้อนเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึง บอกกันก่อนนิดนึงแค่ ไม่เอาละครับตอนนี้ไข่เจียวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เหลือไข่ต้มที่เราต้มไว้อีหนูเสิร์ฟไข่หน่อยดูชอบไข่เนาะดูถนอมเนาะแหมอุ้ยร้อน อันนี้เพิ่งต้มมาเลยฮะน็อกไข่ในน้ำเย็นก่อนแล้วระหว่างที่เรารอเรามากินนี่ก่อนนะ ได้ เรามากินก่อนดีกว่าอ่ะมาเดี๋ยวเรามาชิมกันแบบไม่ปรุงไม่ปรุง แต่ผมว่าไข่มันมีความเหนียวกว่าเลยอันนี้แบบไม่ปรุงแล้วฮะมันมีความแบบเหนียวเท็กเจอร์มันจะแบบเหนียวกว่า แต่จืดมากจืดกว่าไข่ไก่ธรรมดา แต่ถือว่าโอเคมันคล้ายๆกัน เดี๋ยวเรามากินกับข้าวใส่แม็กกี้ไหมเอ้ยไม่ใช่แม็กกี้วันโทษไม่ใช่สปอนเซอร์ทุกทีใส่ซอสปรุงซอสปรุงรสนะฮะยี่ห้อหนึ่งนะฮะถ้าโอนมาตอนนี้หลังคลิปนะฮะในติดต่อทีมงานได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ไอวิน อ่ะ ทำ CG ให้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาชิมแบบใส่ซอสแล้วก็ข้าวด้วยไข่เจียวแต่มันเหมือนมันมีความแบบว่ามันหนากว่าเนื้อไข่มันหนากว่าเอางี้เดี๋ยวมาชิมแบบที่ปรุงดีกว่าผมว่าปรุงรสดีกว่าใส่ไม่ต้องเยอะมากถือว่าโอเคกินกับข้าวแบบเฮ้ยโดยรวมผมว่าอร่อยนะไข่จระเข้ใช่ไหมนกกระจอกเทศไข่นกกระจอกเทศเฮ้ยอร่อยผมว่ามันก็เหมือนไข่ไก่ปกตินี่แหละแต่แค่จะมีความแบบมันมีความหนามากกว่าเท็กเจอร์มันจะแบบหนึบๆมากกว่าไข่ไก่ปกติถือว่าอร่อยอันนี้ก็เป็นไข่ต้มไข่นกกระจอกเทศต้มที่เราต้มไปเรียบร้อยแล้วน็อกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากระเทาะปอกเขาเรียกว่าอะไร กระทะ กระเทาะกระเทาะออกมานะฮะดูซิว่ามันจะได้ไหมโอ้โห เจ้าเนี่ย ฝึกปัตเตอร์ไปแล้ว โดนร้านหลอกวะเนี่ย ไม่ต้องมีแม่บ้านครับผม เฮ้ย ต้มออกมาแล้วมันเป็นใสๆว่ะ เฮ้ย มันไม่เหมือนไข่ไก่แล้วต้มออกมาดูดิ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ไข่ต้มของเรา เอาจริงๆครับ เคยมีคนบอกไว้นะครับว่าอยู่อย่างประหยัดเนี่ยให้กินข้าวกับไข่ต้มนะฮะผมก็เหมือนกันผมก็อยู่อย่างประวัติมาผมก็อยู่อย่างประหยัดครับผมก็กินข้าวกับไข่ต้ม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเราแหกครึ่งไหม ได้เลย ตัดดีกว่านะ โอเคอืม โอ้โหเดี๋ยวมาดูข้างในสิเฮ้ เฮ้ ย ยแล้วมันไข่แดงมันเนียนจัดเลย แต่ไข่แดงเนียนมากเนอะแต่ว่าไข่ขาวมันแบบว่าเป็นเจลาตินอะไรทุกอย่างเนาะเดี๋ยวเราชิมก่อนนะ ชิมก็ไข่อ่ะแต่มันมีความเด้งๆกว่า แต่สีอาจจะดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เหมือนกินปลาติกแต่ไข่แดงน่ากินมากเลยนะดูดินิ่มมากชิม
มือแล้วกันนะฮะไม่เป็นไรครับช่องเราไม่เน้นมารยาท เน้นเรื่องอะไรบ้าง ลามกสกปรกจริงๆแล้วมันเป็นจากทีมงานนะเขาให้ผมเล่นนะผมไม่ได้แบบเป็นคนแบบนั้นเลยแต่ปกติผมไม่ค่อยชอบเรื่องอะไรพวกนี้ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นนะเดี๋ยวพูดไม่ต้องพูดดีกว่าเข้าตัวกูเลย ของที่ใหญ่ เรามาชิมดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าคือไม่เคยอมไข่มาก่อนนะหนูมาอมไข่ดิหนูมาอมไข่ดิผมไม่ได้แบบเป็นคนแบบนั้นเลยลามกสกปรกหนูมาอมไข่ดิอะไรนะกินแล้วอร่อยนะสำหรับผมว่าโอเคนะแต่ว่ามันมีความแบบหนึบๆกว่าโอเคครับเสร็จไปนที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูไข่นกกระจอกเทศของเรานะครับก็ถือว่าโดยรวมผมชอบอร่อยนะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อไปได้นะครับที่แฟนเพจของเขานะครับ8ริ้วออสติดฟาร์มจำกัดนะฮะที่นั่นไม่ได้มีขายแต่ไข่นกกระจอกเทศนะฮะมีเนื้อนกกระจอกเทศขายด้วยนะครับผมแกถ้าใครชอบเนื้ออย่างอื่นก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก็มาที่บ้านได้ครับผมถ้าเป็นเนื้อจากผมก็จะเป็นฟรีนะครับผมขอเป็นน้ำหวานมาแลกก็พอ ผมแบ่งปัน สังคมแบ่งปันนะก็ขอบคุณมากนะครับบริษัท8ริ้วออสติดฟาร์มจำกัดนะฮะที่สนับสนุนไข่ให้พวกเรานะครับก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยววันนี้พอจะไปแบ่งให้น้องๆกินนะฮะไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือว่าอยากให้พอดทำคลิปอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะฮะหรือว่าจะให้กำลังใจพอดก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ที่ช่องของเราด้วยนะครับพอดสลัน Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญนะครับสำหรับวันนี้ม้าไปก่อนนะครับผม ลา ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ